Welcome สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้นะครับก็จะขั้นกลางคอร์สนะครับเนื่องจากว่าคอร์สในเรื่องของการซ่อมสวิตชิ่งเนี่ยของเราเนี่ยเดินทางมาถึงราวๆคลิปที่50กว่าๆนะครับแล้วก็เราจะพุ่งทะยานคลิปเนี่ยจำนวนคลิปเนี่ยลงไปเนี่ยเยอะมากนะครับโดยใช้โจทย์งานก็คือเป็นการซ่อมสวิตชิ่งแบบงานจริงแล้วก็แตกเนื้อหาออกเป็นพื้นฐานนะครับซึ่งวิธีการของผมเนี่ยที่ผมคิดคอร์สขึ้นมาเนี่ยเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นวิธีการนำเสนออีกรูปแบบหนึ่งนะครับเราจะไม่ได้เน้นทฤษฎีว่าเริ่มต้นตั้งแต่ว่าไฟฟ้าคืออะไรตัวต้านทานคืออะไรซึ่งพวกนั้นความรู้พื้นฐานเนี่ยอยู่หน้าช่องเนี่ยเยอะแล้วใน Electronic Basic beginner นะครับเรื่องของตัวต้านทานทรานซิสเตอร์นะครับมอสเฟตไม่ยากถ้าเข้าใจทรานซิสเตอร์มอสเฟตก็ไม่ยากนะครับ IGBT ก็ไม่ยากนะครับถ้าไม่มีมอสเฟตใช้ IGBT เนี่ยในบางวงจรยังใช้แทนกันได้เลยนะครับผมก็พิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับในการซ่อมสวิตชิ่ง24 โวลต์นะซึ่งผมได้เก็บคลิปเข้าหลังบ้านเรียบร้อยนะเพราะว่าผมใช้ออกเนี่ยแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าเราตั้งใจเก็บเป็นคอร์สนะครับมาขั้นกลางนะครับขั้นกลางคือตอนนี้คอร์สเราเนี่ยตอนนี้คอร์สผมเนี่ยได้ไปหาซื้อสวิตชิ่งเก่านะครับจากร้านขายของเก่าซึ่งผมซื้อมาในราคา200 บาทนะวันนั้นที่ผมตั้งใจตามหาเนี่ยคือสวิตชิ่ง48 โวลต์เพื่อมาซ่อม UPS ของพี่ท่านหนึ่งที่ส่งมาซ่อมที่ผมนานแล้วล่ะนะครับเป็นระบบ48 โวลต์ซึ่งผมจะเอาไว้ทดสอบงานให้พี่เขาแต่ว่าหลังจากที่เราทดสอบเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่ามันช็อตอีกนะครับเนื่องจากว่าไฟบ้านเนี่ยปิดกระทันหันกระโชกกระชากเนี่ยอินเวอร์เตอร์เขาช็อตนะครับซึ่งก็เป็นโจทย์ที่ผมจะต้องฝ่าออกไปนะครับแล้วผมก็ได้ไปตระเวนหาบอร์ด power supply เก่านะวันนั้นผมรู้สึกว่าผมจะได้มา3บอร์ดนะครับแล้วก็มีบอร์ดเข้าตาเนี่ย1บอร์ดเนี่ยเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูข้างในนะครับตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วผมใส่ไว้ในกล่องนะครับผมจะให้ดูตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องแกะตัวนี้ออกกันประมาณนี้นะครับจุดที่ผมได้ทำการ modify เนี่ยนะครับมันมีไม่กี่จุดหรอกนะครับแต่ก็มีจุดที่สำคัญเนี่ยก็หลายจุดนะครับในคอร์สเราเนี่ยจะมีทั้งการบอกวิธีการป้องกันแรงดันเกินนะครับก็โดยความรู้พื้นฐานซึ่งผมก็ได้ทำไปแล้วในช่องนะผมให้ดูนะครับในเรื่องของวงจร Fixed Bias นะครับซึ่งผมได้ทำไว้ละเอียดมากก็จะมีทั้งResistor Self Bias ไดอะแกรมพวกนี้ใครไปแคปอยู่ในคลิปได้เลยนะแต่ว่าไดอะแกรมตัวนี้ที่เป็นไฟล์กระดาษแบบนี้นะจะมีให้โหลดอยู่ในหลังบ้านนะครับซึ่งจะทำไว้ให้เรื่อยๆนะครับเวลาที่ท่านไปดาวน์โหลดมาเนี่ยท่านก็ไปปริ้นนะครับไปปริ้นเนี่ยที่ร้านขายเครื่องปริ้นเนี่ยตอนนี้ผมก็ได้หลายหน้าแล้วนะเนี่ยเห็นไหมนะแล้วก็จะทำขึ้นเรื่อยๆนะครับผมใช้หน้าปกว่า Converter System Power Supply ทุกท่านไปทำหน้าปกเองได้เลยนะเวลาที่ผมเข้าสารเนี่ยผมจะทำแบบนี้นะครับเวลาที่ผมเข้าสารเนี่ยผมจะเข้าผ่านสารแบบนี้เนี่ยผมจะไม่เย็บนะครับแล้วก็ผมได้แผ่นใหม่มาผมก็จะมาแนบใส่นะครับแล้วก็เอาไว้ศึกษาตัวนี้ผมได้modify สำเร็จนะครับเป็นระบบ converter นะเป็นระบบ power supply เนี่ยตั้งแต่เป็นยุค1996นะเป็นปี 1996นะตัวนี้ที่ผลิตออกมาผมเกิดปี198นะครับตัวนี้ผลิตออกมาปี1996นะครับผมอยู่ประมาณสักม.1 นะครับผมอยู่ประมาณสักม.1 power supply เครื่องนี้ผลิตออกมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับตัวนี้เป็นน่าจะมาจาก power supply เครื่องจักรอะไรสักอย่างซึ่งระบบที่มาเนี่ยมันออก36 โวลต์นะครับแต่ผมตั้งใจหาระบบ48แต่ว่ามันออก36ผมตั้งปณิธานว่าเดี๋ยวก่อนนะครับถ้าผมเจอ power supply ที่เป็นของผมเดี๋ยวผมจะปรับแรงดันให้ดูนะฮะตัวเนี้ยก็คือ single shot ต้องใช้ศัพท์แบบว่า single shot นะครับเพราะว่าทฤษฎีเราเนี่ยไม่พลาด ก็คือตัวนี้ผม modify นัดเดียวจบงานเลย
นะครับซึ่งตอนนี้คอร์สผมเนี่ยเดินทางมาถึงตอนที่7นะครับซึ่งตอนที่7เนี่ยมันมาสุดถึงตอนที่7พอถึงตอนที่7เนี่ยผมก็เลยมาโฟกัสเรื่องการโมผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะฮะผมก็เลยจะมาอัดคลิปใหม่เพื่อเข้าไปเสริมเป็นEP 8 EP 9แล้วก็จะมี EP 10ต่อนะครับเดี๋ยวคอร์สตัวนี้จบเนี่ยเดี๋ยวก็จบแล้วก็ยังมี Power Supply อีกหลายตัวนะครับซึ่งเดี๋ยวจะทยอยตัดลงมาให้นะครับแล้วก็คอร์สเราเนี่ยเป็นคอร์สผสมนะครับแต่ว่าจะแบ่งตามบัญชีการเล่นคอร์สเราเนี่ยจะเป็นเรือนไม้รถยนต์แล้วก็คอร์สซ่อมคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับเราเรียกว่าคอร์สผสมผสานเราถึงใช้ชื่อคอร์สว่าคอร์สมินิมอลในราคาไม่แพงนะครับเพียงแค่ทุกท่านมีความตั้งใจนะครับที่จะดูแล้วก็ศึกษานะครับท่านก็จะต่อยอดได้นะครับตัวนี้นะผมทำสำเร็จแล้วนะครับเป็นระบบ multiple voltage โปรแกรมนะครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่ามันทำอะไรได้ตัวนี้ผมจะเอาไว้ใช้ทดสอบ UPS นะครับหรือ inverter นะครับสูงสุดตอนนี้ที่ผมทำได้คือระบบ72 โวลต์ส่วนระบบ 96 โวลต์เนี่ยนะครับผมยังไม่ได้ทำนะครับซึ่งระบบ 96 โวลต์เนี่ยผมก็จะต้องทำเพิ่มขึ้นมาอีกแต่ว่าตอนนี้ผมยืนที่ 72 โวลต์ก่อนนะครับ Power Supply แบบนี้เราเรียกว่า Power Supply แบบดันสุดนะครับดันสุดคือเขาจะไม่ได้จำกัดกระแสนะวิธีการจำกัดกระแสเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีนะครับใช้แบบตัวต้านทานทนความร้อนก็ได้ตัวต้านทาน5 วัตต์นะครับใช้แบบควบคุมนะครับโดยใช้ MOSFET ก็ได้นะครับแล้วก็ทำการเช็คกระแสโดยใช้ตัวต้านทานที่แรงดันตกค่อมก็ได้นะครับมันก็จะมีสูตรลำดับสูงขึ้นไปอีกนะครับเยอะแยะมากมายแต่ว่าตัวนี้ผมทำสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมแสดงให้ดูนะผมขอตั้งเฉียงนะครับเพราะว่าตัวมันใหญ่นะครับมันหลุดเฟรมนะครับตัวนี้จริงๆผมติดกาวไว้นะแต่ว่ามันหลุดแล้วตัวนี้ผมตั้งชื่ออุปกรณ์ว่า Mark2 นะครับความหมายคือราชินีดาวอังคารหมายเลข2นะครับผมมีราชินีดาวอังคารหมายเลข1แล้วนะครับเวอร์ชันแรกเป็น Boost Converter ตัวมินินะครับก็สามารถตอบโจทย์งานได้ใช้ซ่อมงานได้เพียงแค่ยังไม่ได้หยิบยกขึ้นมาพูดเป็นทางการนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาทำการศึกษาระบบมี FC ถามมานะในคลิปการซ่อม UPS 36 โวลต์นะครับก็ถามมาว่าผมควรเริ่มจากตรงไหนอะไรยังไงครับนะครับผมก็ได้ตอบคอมเมนต์ไปนะครับว่าเราจะต้องแยกส่วนประกอบแล้วพิกัดการเสียก่อนนะครับว่าชุดที่เสียเนี่ยมันเป็นชุดในเรื่องของชุดชาร์จนะครับชุดใช้หรือชุดคอนเวอร์เตอร์หรือชุดอินเวอร์เตอร์นะฮะเราจะต้องแยกผมก็ได้คอมเมนต์ไว้นะครับก็ลองไปไล่ดูนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่ดูคลิปเนี่ยอย่าดูแค่คลิปนะบางทีคอมเมนต์เนี่ยอ่านรายละเอียดในคอมเมนต์เนี่ยก็จะได้ความรู้ไปอีกแบบนะที่ผมคอมเมนต์ไว้นะครับมีประโยชน์มากนะครับระบบเนี่ยเราจะเรียกระบบว่าระบบ36 โวลต์ตรงนี้ก็ใช้ตรวจซ่อม UPS หรืออินเวอร์เตอร์ระบบ36ใช้ทดสอบได้48 60 72แต่ว่าแรงดันเนี่ยที่เราจะทำออกมาเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำ36นะครับเราจะต้องทำให้เทียบเท่ากับแรงดัน normal ของแบตเตอรี่หรือมากกว่ามากกว่าหน่อยหนึ่งนะตัวนี้ผมทำที่41 โวลต์48 โวลต์เนี่ยผมทำที่54 60 โวลต์ผมทำที่68 72 โวลต์ผมทำที่81นะครับนี่คือแรงดันเขาเรียกว่าแรงดันแบบ normal อันนี้เราเรียกว่าแรงดันระบบที่เราใช้เรียกกันแรงดัน36 โวลต์เนี่ยเราใช้อ้างอิงจากอะไรนะครับก็คือแบต12 โวลต์อนุกรมกัน3ก้อนเราถึงเรียกว่าระบบ36แต่ว่าแรงดันเนี่ยเวลาอนุกรมกันเนี่ยมันจะไม่ได้36นะครับมันจะได้40กว่านะครับหรือ38หรือ39นะไม่รู้นะมันคลาดเคลื่อนได้มันไม่ตายตัวมันแล้วแต่แบตเตอรี่แรงดันที่ผมทำออกมาคือ41ที่ระบบ36ระบบ48ทำออกมาที่54ระบบ60ทำออกมาที่68ระบบ72ผมทำมาที่81 โวลต์เวลาเลือกใช้ MOSFET นะครับในการสวิตช์ระบบไหนเนี่ยเราใช้อ้างอิงจากแรงดันตรงนี้แล้วคูณ2เท่าหรือ 2.5 เท่าหรือ3เท่าก็ได้ถ้าเป็นระบบ36 โวลต์เนี่ย MOSFET ที่เราเอามาสวิตช์เนี่ยที่อยู่ในตำแหน่งของไฟ36เนี่ยที่จะสวิตช์แบตเตอรี่เนี่ยเราจะต้องคูณ2เท่าหรือ 2.5 หรือ3เท่าถ้าเป็น MOSFET 36 โวลต์เนี่ยก็ต้องใช้ MOSFET ที่เป็น100 โวลต์เข้ามา
48โวลต์ใช้100โวลต์ไม่ได้นะครับ48โวลต์เนี่ยจะต้องใช้150โวลต์นะครับเพราะว่าอะไรมันคูณ2มันได้90กว่าแล้วมันถึงไม่ได้นะครับ60โวลต์เนี่ยก็ไม่ได้60โวลต์จะใช้100โวลต์เนี่ย MOSFET 100โวลต์ก็ไม่ได้นะครับเราจะต้องใช้2เท่า2เท่าคืออะไร150 72โวลต์ก็ใช้150ระบบ72โวลต์เนี่ยใช้150ก็พอถ้าใครหา200โวลต์ได้ก็ใช้ได้แต่ราคาเขาก็จะสูงขึ้นไปอีกแต่ว่าระบบ72โวลต์เนี่ยผมใช้ MOSFET 150โวลต์เนี่ยมาสวิตช์เนี่ยไม่เสียนะไม่เสียนะของผมใช้งานยังไงนะครับของผมก็จะใช้ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า on load นะ on load คือผมเปิดไว้เลยเนี่ยเพราะอะไรผมถึงเปิดไว้นะครับเวลาที่เราเปิดไฟ DC กระแสสูงเนี่ยแล้วก็แรงดันสูงเนี่ยเวลาที่โหลดเขาถูกต่อไว้เนี่ยสวิตช์เขาจะอาร์คนะครับตรงนี้ผมอาจจะต้องปรับใหม่นะครับปรับใหม่เป็นระบบเบรกเกอร์ไหมเป็นเบรกเกอร์ DC นะครับเวลาที่เราแปะเนี่ยนะครับมันจะได้ไม่สปาร์กนะครับเรื่องไฟ DC เนี่ยยิ่งแรงดันสูงนะครับเวลาที่เราแปะสวิตช์แล้วออนโหลดเนี่ยถูกใช้งานนะออนโหลดถูกใช้งานเนี่ยสวิตช์จะอาร์คนะครับก็มันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่เราจะต้องหาสวิตช์ให้ตรงผมก็เลยจะเปิดไว้ก่อนถ้าเราเปิดไว้เขาจะไม่อาร์คนะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์เลือกแรงดันนะครับถ้าศูนย์หมดเนี่ยไม่ได้นะฮะศูนย์หมดไม่ได้เลยเราจะต้องไว้ที่1นะครับ1เนี่ยก็คือ36มันก็จะเริ่มที่36นะครับ36นะครับจากนั้นก็ปิดแล้วก็อันนี้มา48นะครับแล้วก็มา60 72นะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวทดสอบทีละระบบนะครับโหลดที่เป็นเราเรียกว่าระบบคงที่นะครับโหลดพวกนี้เราเรียกว่าระบบแรงดันคงที่หรือความต้านทานคงที่เนี่ยเขาจะใช้แรงดันเป็นพระเอกนะครับเขาจะกินกระแสได้จำกัดภายใต้แรงดันของเขาความหมายนี้ผมเคยพูดไว้หลายๆตอนเลยการกินพลังงานของโหลดเนี่ยมันจะแยกได้หลายแบบโหลดแบบกระแสแปรผันแรงดันแปรผันนะครับก็อย่างเช่นใน CPU คอมพิวเตอร์แต่ถ้าเป็นโหลดประเภทอินเวอร์เตอร์นะครับจะใช้แรงดันคงที่กระแสแปรผันนะครับในอินเวอร์เตอร์เนี่ยภาคที่ไดนะภาคไดจะใช้แรงดันคงที่กระแสแปรผันได้ขึ้นอยู่กับโหลดว่าเขาจะกินไปมากไปน้อยมันก็จะทำมากทำน้อยแต่ว่าแรงดันจะคงที่แต่ถ้าเป็นโหลดประเภทแบตเตอรี่โหลดประเภทแบตเตอรี่เนี่ยก็จะใช้แรงดันแบบคงที่เหมือนกันแต่กระแสแปรผันนะหรือต้องจำกัดกระแสไว้เมื่อเราปั๊มพลังงานขึ้นเป็นแรงดันคงที่เนี่ยแต่เราจำกัดกระแสที่ปลายทางนะแบตเตอรี่จะกินกระแสได้จำกัดเท่านั้นแรงดันแบตเตอรี่จึงตกแรงดันปลายทางของแบตเตอรี่ก็ตกนะแต่ว่ามันจะค่อยๆขึ้นมาเพราะว่าอะไรมันเกิดแบตเตอรี่เนี่ยกระแสเริ่มมีแล้วมันก็จะค่อยๆขึ้นแต่ว่าแรงดันเนี่ยที่ power supply เขาต่อไว้เนี่ยหรือชุดชาร์จเนี่ยเขาจะทำที่แรงดันคงที่เป็นหลักสมมุติว่าแบตเตอรี่ระบบ36เนี่ยเขาจะทำที่41โวลต์แบบเรียลไทม์41โวลต์แบบเรียลไทม์ที่ต้นตอนะแต่ว่าปลายทางเนี่ยอาจจะมีตัวขั้นเราเรียกว่าตัวชาร์จนะครับอาจจะเป็นระบบชาร์จอีกเป็น MOSFET สวิตช์ในการชาร์จควบคุมพันควบคุมกระแสนะครับหรือตัวต้านทานบิ๊กเบิ้มนะฮะตัวต้านทานบิ๊กเบิ้มจำกัดกระแสไว้พอถูกขั้นด้วยตัวต้านทานหรือ MOSFET สวิตช์เนี่ยระหว่างทางนะปลายทางเนี่ยกระแสจะน้อยครับกระแสน้อยปุ๊บแรงดันจึงตกครับแต่ว่าเวลามันตกเนี่ยมันไม่ได้ตกตลอดครับเราจะเห็นภาวะที่แรงดันค่อยๆโฟดขึ้นภาวะที่แรงดันค่อยๆโฟดขึ้นนั่นแหละเราเรียกว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันเริ่มมีกระแสแล้วมันจึงปรับแรงดันขึ้นมาให้เท่าๆกับแรงดันแรงจ่ายประมาณนี้นะนี่คือความเข้าใจนะครับหลักการนี้เป็นหลักการสากลเลยนะครับเวลาที่เขาจะชาร์จเนี่ยเขาจะคุมแรงดันเนี่ยเป็นหลักแล้วก็จะควบคุมกระแสด้วยนะเวลาชาร์จแบตเขาจะควบคุมแรงดันขึ้นมาก่อนนะให้ได้แรงดันเป้าหมายแต่มันจะจำกัดกระแสไว้คือจะจำกัดพันนะฮะจำกัดพันในการสวิตช์นะครับเวลาสวิตช์เนี่ยเขาจะสวิตช์เข้าคอยชาร์จอีกทีนะหรือบัคคอนเวอร์เตอร์อีกทีนะครับเขาจะมีการคำนวณระหว่างดิวตี้ไซเคิลขนาดคอยนะครับขนาดความถี่นะครับมันสามารถคำนวณเป็นกระแสได้มันมีสูตรนะครับมันมีสูตรแล้วเวลาเราได้กระแสที่ปลายทางเนี่ยต้นทางในกระแสไม่จำกัดนะมันพร้อมจัดเต็มแต่ว่ามันจะยืนแรงดันที่41โวลต์เป็นหลักแต่เวลาเราสวิตช์มาเนี่ยมันจะถูกแบ่งแล้วแบ่งปุ๊บสวิตช์มาตรงนี้สวิตช์มาเนี่ยสวิตช์จากแรงดัน41นั่นแหละสวิตช์มาเนี่ยด้วยพันเท่านี้แบบคงที่นะครับ
คงที่เนี่ยแรงดันปลายทางจะตกเองนะเพราะว่าอะไรกระแสมันน้อยไงความถี่คงที่ดิวตี้ไซเคิลคงที่กระแสจะได้คงที่ปลายทางจะกินกระแสได้คงที่แต่แบตเตอรี่เนี่ยเวลาเขากินกระแสมันจะเริ่มมีประจุเราจะพบเห็นแรงดันมันจะค่อยๆโฟลดขึ้นมาเราเรียกว่าภาวะชาร์จหรือภาวะโฟลดนะครับนี่คือหลักการชาร์จนะเป็นประมาณนี้นะครับโดยอ้างอิงจากทฤษฎีตัวต้านทานเลยนะครับทฤษฎีตัวต้านทานคือถ้าเราไม่มี MOSFET สวิตช์เนี่ยเราเอาตัวต้านทานขนาด5วัตต์มาเนี่ยสมมุติว่าตัวนี้คือแรงดัน40โวลต์นะครับ41นะถ้าเราจะชาร์จด้วยแรงดัน1แอมป์นะครับ1แอมป์นะก็จะต้องใช้ตัวต้านทานเท่าไหร่นะฮะ41โวลต์หารตัวต้านทานเท่ากับ1แอมป์นะแล้วก็เข้าสูตรนะครับเข้าสูตรก็เป็น40โอห์มไหมนะ40โอห์ม41โอห์มโวลต์หารตัวต้านทาน41โอห์มเนี่ยจะได้1แอมป์เราจะได้กระแสชาร์จ1แอมป์เนี่ยเข้าแบตแล้วแต่ว่าผลลัพธ์ของการใช้ตัวต้านทานเนี่ยตัวต้านทานจะร้อนเราถึงต้องใช้ตัวต้านทานขนาดใหญ่เท่านิ้วโป้งนะครับอันนั้นได้กระแส1แอมป์เลยแล้วท่านจะได้ภาวะโฟลว์สวยๆเลยแบตเตอรี่1แอมป์ไม่มีบวมแน่อันนั้นคือเราเรียกว่าการชาร์จแบบยุคโบราณมาจนถึงปัจจุบันนี้การชาร์จด้วยตัวต้านทานก็ยังมีประโยชน์อยู่ยังใช้อยู่ในบางวงจรก็ใช้มันเป็นการชาร์จแบบประหยัดแต่ก็ได้ผลไม่มีพลาดเพราะว่าตัวต้านทานเนี่ยโอกาสที่มันจะหดค่าเนี่ยมันน้อยส่วนมากมันจะยืดนะครับหดค่าก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะผมเจอมาแล้วนะบอกให้ช่างหลายท่านตรวจไม่พบนะแต่ผมจะมีวิธีตรวจนะครับผมก็ได้ตังค์มาแล้วตัวต้านทานหดค่าเนี่ยเราอย่าไปฟิกว่าตัวต้านทานจะไม่มีหดนะมีนะตัวต้านทานหดค่าตัวต้านทานยืดค่าเนี่ยมันวัดง่ายแต่ตัวต้านทานหดค่าเนี่ยวัดยากจะต้องสังเกตนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันอันนี้ผมยังไม่ต่อโหลดนะเปิดไฟเข้ามามาแล้วนะครับระบบ36นะออกประมาณ41แต่ว่าก็มิเตอร์เขาจะจับได้ประมาณนี้นะครับมิเตอร์จับได้ประมาณ40นะครับตอนนี้พัดลมผมก็ทำงานนะคราวนี้ผมต่อบวกก่อนนะครับบวกลบผมคีบเลยนะก็จะเกิดภาวะกินกระแสนะ3 2 1นะครับตอนนี้โหลดกินกระแสแล้วนะ 0.16 แอมป์ที่แรงดัน41โวลต์หรือ40นะครับแรงดันจะพุ่งหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับความฉลาดของตัวการโปรแกรมแรงดันนะถ้าเราปลดโหลดออกปั๊บนะครับแรงดันไม่พุ่งนะครับแรงดันไม่พุ่งนะมันขึ้นอยู่กับความฉลาดของตัวที่เราโปรแกรมแรงดันนะครับโอ้ลมเย็นเลยนะครับการที่เราโปรแกรมแรงดันเนี่ยจะพุ่งหรือไม่พุ่งมันขึ้นอยู่กับความฉลาดของการโปรแกรมแรงดันหรือดีไซน์ว่า MCU ที่เขาตรวจจับเนี่ยเขาทำงานเร็วไหมแต่ตัวนี้ผมโปรแกรมแรงดันมาสังเกตว่าแทบไม่พุ่งนะไม่พุ่งนะครับเอามิเตอร์เข็มมาจะบอกได้ผมจะให้ดูแบบนี้แล้วนะให้ดูแบบตั้งแล้วผมให้ดูแบบตั้งแล้วนะครับผมขยับไปนิดนึงโหลดผมเอาไว้นี่นะแล้วก็มิเตอร์เนี่ยผมจับที่บวกกับลบเลยบวกลบนะครับผมจับแบบนี้นะครับโหลดบวกโหลดลบนะมิเตอร์ผมตั้งที่50นะเปิดไฟเข้ามาครับมิเตอร์ผมตั้งที่50นะตอนนี้มิเตอร์มาที่40โวลต์นะครับดูนะแรงดันจะพุ่งหรือเปล่าอันนี้ผมออนโหลดนะแต่ว่ามันเป็นโหลดกระแสต่ำนะปั๊บนะครับออนโหลดแล้วนะครับแรงดันนิ่งนะผมปลดโหลดปั๊บเข็มนิ่งนะครับมันอยู่ที่การคุมแรงดันนะครับว่าเราจะคุมได้นิ่งหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นหลอดไฟที่ความต้านทานสูงนะครับถ้าเป็นหลอด24โวลต์เนี่ยอาจจะกินกระแสสูงนะครับเดี๋ยวผมลองใช้หลอด24นะผมจะใช้หลอด12โวลต์อนุกรมกับหลอด24นะต่อเลยปั๊บตัวนี้นะผมใช้หลอด24โวลต์อนุกรมกับหลอด12นะตรงนี้นะครับ
เปิดปั๊บโน่น1 แอมป์นะครับ1 แอมป์นะปึ๊ดนะครับแรงดันนิ่งนะดูนะดูเข็มที่ผมโปรแกรมแรงดันไว้นะปั๊บเข็มนิ่งนะครับต่อเข็มดูเข็มนะเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดนิ่งนะเห็นไหมดูนะนิ่งนะครับนิ่งนะนี่ผมสปาร์กนะทดสอบสปาร์กนี่คือลักษณะไอตัวพิเศษนะครับของตัวโปรแกรมเมอร์นะครับผมปิดนะครับนี่คือระบบชาร์จแต่ว่าอันนี้เป็นแบบดันสุดถามว่าเราจะทำแบบจำกัดกระแสได้ไหมทำได้แบบง่ายเลยคือใช้ตัวต้นทานเข้ามาครับแบบที่2สร้างชุดสวิตชิ่งเข้ามาซ้อนระบบเข้าไปนะครับแล้วควบคุมพันควบคุมดิวตี้ไซเคิลแบบคงที่นะครับมันจะเป็นการจำกัดกระแสนะครับประมาณนั้นนะอันนี้ก็เผื่อท่านไหนเอาไปต่อยอดนะครับมันขึ้นอยู่กับการโปรแกรมแรงดันนะครับตัวนี้ผมทำสำเร็จนะครับคราวนี้เราไประบบ48โวลต์บ้างนะครับระบบ48โวลต์เนี่ยนะครับผมจะใช้หลอดตัวนี้เปิดเข้ามาครับ48โวลต์ออก54นะมิเตอร์ตัวนี้อาจจะเพี้ยนนิดนึงนะแต่เพราะว่าผมลืมใส่ตัวเก็บประจุที่ปลายทางครับมันก็เลยอ่านค่าแรงดันผิดนิดนึงนะครับระบบ50นะครับ50ก็อยู่ประมาณนี้53นะครับ53โวลต์เนี่ยหลอดไส้ก็จะสว่างขึ้นเล็กน้อยนะครับ53โวลต์หลอดไส้สว่างขึ้นเล็กน้อยโหลดความต้านทานคงที่ถ้าแรงดันสูงขึ้นนะฮะจะเกิดภาวะถูกบังคับให้กินกระแสมากนะครับที่54โวลต์กิน 0.17 แอมป์นะแอมป์ตรงนะผมจูนแล้วนะครับเมื่อตะกี้แรงดัน54โวลต์ใช่ไหมกินกระแส 0.17 แอมป์นะครับต่อไปเราจะทดสอบแรงดัน68นะเขาจะกินกระแสเท่าไหร่นะครับเปิดแรงดัน68โวลต์กินกระแสเท่าไหร่ครับปั๊บ0.19 แอมป์นะถ้าโหลดแรงดัน54โหลดสภาวะความต้านทานคงที่อย่างหลอดไส้จะกินกระแสได้จำกัดแต่ถ้าเราต้องการบังคับให้เขากินกระแสมากเราต้องอัดแรงดันเข้าไปเพิ่มนะครับพออัดแรงดันเข้าไปเพิ่มเขาก็จะกินกระแสได้มากขึ้นนะครับกินได้มากขึ้นนะครับจาก 0.17 มาเป็น 0.19 เราเลื่อนสเต็ปไปที่81โวลต์นะครับเลื่อนสเต็ปไปเปิด81โวลต์นะครับกินกระแสเท่าไหร่หลอดไส้กินกระแส 0.22 แอมป์นะครับคราวนี้เราจะทดสอบกระชากบ้างนะครับปลดโหลดถ้าเปรียบเสมือนกันในอินเวอร์เตอร์ก็คือดับอินเวอร์เตอร์นะครับดับอินเวอร์เตอร์นะเปิดเนี่ยเห็นไหมโหลดกระชากนะครับโหลดกระชากนะแรงดันนิ่งนะครับมันอยู่ที่การคุมแรงดันของชุดโปรแกรมแรงดันนะครับชุดโปรแกรมแรงดันเนี่ยเราจะคุมแรงดันให้นิ่งก่อนจากนั้นการคุมกระแสจะมาหลังจากการคุมแรงดันแล้วเขาจะไม่ได้คุมพร้อมกันนะครับจะไม่เกิดการคุมพร้อมกันการคุมแรงดันเนี่ยจะเกิดก่อนแล้วเราจะคุมกระแสทีหลังนะการคุมกระแสก็คือเอา81โวลต์นี่แหละไปสวิตช์ต่อไปคุมดิวตี้ไซเคิลไปคุมเวลานะครับจากนั้นก็จะวิ่งเข้าแบตหรือวิ่งไปใช้แต่ถ้าโหลดเนี่ยเกิดการดึงกระแสสุดนะครับดึงกระแสสุดแบบนี้นะเราเรียกว่าดึงกระแสสุดแรงจ่ายเนี่ยพร้อมที่จะอัดกระแสเข้าไปได้ภายใต้แรงดันเท่านี้มันอัดเต็มอัดเต็มปุ๊บตัวนี้เป็นโหลดเนี่ยโหลดก็คืออินเวอร์เตอร์นะครับหรือแบตเตอรี่อันนี้เป็นหลอดไส้ที่มีความต้านทาน40โอห์มมันจะกินกระแสได้คงที่แต่นึกภาพดูว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่72โวลต์ถ้าเราเอาแบตเดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับเสียงดังถ้าผมเอาแบตเตอรี่12โวลต์ที่เป็นตะกั่วกด
ที่เป็นแบต6แอมป์9แอมป์เนี่ยอนุกรมกันนะครับมันก็จะได้6แอมป์7แอมป์9แอมป์เหมือนเดิมแต่ได้แรงดัน72 power supply ตัวนี้เขาพร้อมที่จะจ่ายกระแสได้สูงนะครับภายใต้แรงดัน81โวลต์เนี่ยภายใต้แรงดัน81เนี่ยเขาพร้อมที่จะจ่ายกระแสถามว่า10แอมป์ได้ไหมมันก็เป็นไปได้มันขึ้นอยู่กับสเปค10แอมป์เนี่ยมันพร้อมจะดันเข้าไปเลยถ้าแบตเตอรี่ก้อนนั้นเนี่ยเขารับกระแสได้มากมันพร้อมจัดเต็มนะแต่พอจัดเนี่ยมันจะจัดภายในเวลาที่รวดเร็วพอรวดเร็วปั๊บเกิดกระแสเข้าไปในบรรจุในเวลาที่รวดเร็วมากสสารเขาจะเครียดพอเครียดเขาก็จะร้อนช็อตไหม้หรือระเบิดนะเราถึงเกิดการคุมกระแสมาทีหลังนะฮะเขาจะทำเป็นแรงดันขึ้นมาก่อนนะทำเป็นแรงดันขึ้นมาจากนั้นการคุมกระแสจะมาทีหลังจากการคุมแรงดันยังไงก็ตามแรงดันเนี่ยจะนิ่งก่อนนิ่งที่81โวลต์ก่อนก็คือจุดมาร์คเขาจากนั้นเขาจะเอา81โวลต์นั่นแหละมาสวิตช์ต่อนะสวิตช์เนี่ยก็คือการสร้างความต้านทานการสวิตช์เนี่ยคือการสร้างความต้านทานให้ระบบปิดเปิดไงปิดเปิดปิดเปิดคือเหมือนกับเราลินน้ำจากที่จะลินแบบนี้โจกเนี่ยโจกใหญ่ก็เกิดการลินเจ็บเนี่ยเราเรียกว่าการคุมกระแสลินด้วยแรงดัน81โวลต์ไงเจ็บกระแสก็จะวิ่งเร็วคงที่ที่81โวลต์นั่นแหละแต่วิ่งในปริมาณที่น้อยเพราะว่าเปิดปิดเร็วไงเปิดปิดเร็วไม่ได้เปิดแช่นะเปิดแช่ไม่ได้ต้องปิดเฮ้ยแบต9แอมป์เองชาร์จสัก1แอมป์ก็พอปิดมันจะซอยเวลาเนี่ยใน1ชั่วโมงเนี่ยมันจะซอยให้ได้1แอมป์นะใน1ชั่วโมงจะซอยให้ได้1แอมป์เพราะฉะนั้นในเสี้ยวเวลาหนึ่งมันก็จะซอยกระแสน้อยซอยกระแสแบบจิ๊กนี่คือวิธีการทำงานของระบบคุมกระแสนะครับเขาจะคุมแรงดันขึ้นมาก่อนนะครับซึ่งผมอยากจะบอกไว้ในคลิปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีภาคต่อกันหลายตอนนะครับเพราะว่าอันนี้ผมเป็นหนังขายยาคือเขาเรียกว่าจะขายคอร์สนั่นแหละขายคอร์สอยู่หลังบ้านเนี่ยตอนนี้มาถึง EP ที่7แล้วในการทำตัวนี้นะครับนี่ผมทำสำเร็จขึ้นมาแล้วเนี่ยมารีวิวให้ดูแบบเต็มขั้นนะครับก็จะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับสรุปนะนี่คือการควบคุมกระแสครับนี่คือพันผมเนี่ยเป็นพันอยู่ตอนนี้ผมเนี่ยมือผมเนี่ยเป็นพันอยู่เห็นไหมนี่คือกระแสแบบ duty cycle 100% ความต้านทาน40โอห์มมันก็จะวิ่งอยู่ 0.2 แอมป์ที่แรงดัน80นะครับแต่ถ้าควบคุมเป็น duty cycle ก็เป็นแบบนี้ครับอันนี้ไปต่อยอดได้เลยนะน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับไปทำนะควบคุมปลายทางโดยใช้ duty cycle ควบคุม MOSFET ครับผ่านสวิตช์ผ่านคอยเป็นบัคคอนเวอร์เตอร์ซ้อนเข้าไปจะเป็นแบบนี้ครับเข้าใจแล้วนะนี่คือการคุมกระแสครับคุมกระแส duty cycle น้อยปิ๊บเปิดแป๊บเดียวจะปิดนานเปิดแป๊บเดียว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 ปิดนานเปิดแป๊บเดียวปิดนานเปิดแป๊บเดียวเปิดแป๊บเดียวอันนี้เปิดนานปิดแป๊บเดียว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 อันนี้เปิดแป๊บเดียวแต่ปิดนานเปิดแป๊บเดียวแต่ปิดนานเปิดแป๊บเดียวเปิดแป๊บเดียวเปิดแป๊บเดียวแต่ปิดนานเปิดแป๊บเดียวนี่แหละครับการควบคุมกระแสแบบเต็มขั้นนะครับในคลิปการซ่อมแล็ปท็อปผมก็บอกพี่โบกองจองแล้วนะเรื่องการควบคุมกระแสแบบซิมเปิลให้ไปไล่วงจรเรื่องของ Triac ดีๆนะครับจะพบคำตอบเลย Triac ตัวนั้นอาจจะเป็น Triac ควบคุมกระแสก็ได้ควบคุมกระแสบวกไปโหลดนะหรือควบคุมกระแสหม้อแปลงลงกราวก็ได้นะเป็นการเขาเรียกว่าการขัดจังหวะมันจะมี2เทคนิคที่ทำได้พี่กองจองไปศึกษาเรื่องตรงนั้นดีไล่วงจรมาครับแล้วส่งวงจรมาเดี๋ยวผมบอกได้เลยถ้าต้องการคำตอบผมไม่ยากไม่ต้องกลัวว่าผมเอาผลงานไปเผยแพร่ที่ไหนความรู้มันอยู่กับเราเหมือนเราแลกเปลี่ยนกันมากกว่านะโอเคนะไม่รู้ว่าพี่เขาไล่วงจรถึงไหนแล้วนะครับก็ต้องไล่วงจรออกมานะเดี๋ยวผมบอกได้เลยผมจะรู้เลยแหละนะผมรู้ว่าผมคือเหมือนกับว่าคือเราก็ศึกษามาครับเราก็ศึกษาเราก็ไม่ได้แบบรู้ไปหมดนะแต่ว่าเหมือนกับว่าคือการคุมกระแสกับการคุมแรงดันเนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่เราจะต้องเข้าใจก่อนถ้าเราเข้าใจจุดนี้เราจะสร้างได้แล้วเราจะซ่อมได้แล้วเราจะดูแลรักษามันได้ครับเพื่อยืดอายุการใช้งานอุปกรณ์นั่นเองนะ
โอเคนะครับก็สำหรับเอกสารเนี่ยมีให้โหลดหลายตอนแล้วนะครับมีให้โหลดหลายตอนนะครับในเรื่องของเรือนไม้รถยนต์ก็มีนะเนี่ยของ Vigo นะครับคอร์สของเราจะเป็นคอร์สผสมครับ20 บาทเรียนรู้ได้ทั้ง Computer Analysis เรียนรู้ได้ทั้ง Power Supply การซ่อมเรียนรู้ได้ทั้งเรียนใหม่นะครับจะมีตอนนี้จะมีอยู่3ตัวหลักๆส่วนอิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานจะฉายไว้หน้าบ้านเลยทุกท่านก็สามารถที่จะรับชมได้ปกตินะครับแต่ว่าอันเป็นคอร์สก็คือคอร์สนะเพราะว่าคอร์สเนี่ยมันสร้างคอร์สเนี่ยสร้างลำบากนะคอร์สเนี่ยมันก็เหมือนกับหนังสือนั่นแหละเวลาที่เขียนหนังสือออกมาเนี่ยก็จะต้องทำทีละหน้าออกมาถูกไหมแต่ว่าคอร์สเนี่ยก็จะเหมือนกับหนังสือในรูปแบบหนึ่งคอร์สเนี่ยจะเป็นหนังสือแนวปฏิบัตินะครับผสมผสานควบคู่กับการไปโหลดอันนี้มาที่หลังบ้านที่ผมผสมผสานไว้โหลดออกมาก่อนแล้วไปเรียงหน้าเองไปหาความสัมพันธ์เองไปเรียงหน้าเองนะครับโหลดจากเก่าขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็จะเริ่มสะสมเป็นเล่มนะครับเป็นหนังสือเล่มใหญ่คลิปนี้ก็หวังว่าทุกท่านน่าจะมีความเข้าใจมากขึ้นเนาะเรื่องการกระแสกับแรงดันแล้วก็รีวิวงาน DIY นะครับตัวเนี้ยผมไปได้มาจากร้านขายของเก่าเนี่ย200 บาทนะครับผมมาเพิ่มมูลค่าด้วยการใส่โน้ตฮาวเข้าไปตัวนี้ผมใช้เวลาเนี่ยในการทำเนี่ยประมาณ3 เดือนแต่ว่าในระหว่าง3 เดือนเราไม่ได้ลงตัวนี้ 100% นะครับเลยระหว่างเดือนแล้วก็มีซ่อมเรือนไม้ทำคลิปซ่อมงานหน้าร้านผสมผสานกันไปตัวนี้ถือว่าเป็นงานอดิเรกที่รังสรรค์ขึ้นมาแล้วได้เป็นคอร์สด้วยนะครับตัวนี้คือเป็นเทคโนโลยีตั้งแต่ยุค1996แล้วเรามาต่อยอดทำเป็นระบบโปรแกรมแรงดันได้หลายส่วนเอาไว้ทดสอบอินเวอร์เตอร์นะครับแบบนี้นะอันนี้คือควบคุมกระแสนะอันนี้กินกระแสแบบเรียลไทม์กินกระแสแป๊บเดียวเนี่ยกินกระแสแป๊บเดียวทำไปเรื่อยๆแม่เห็นกระตุกแบบนี้บางท่านร้องอ๋อแล้วเฮ้ยมันกระตุกอะไรวะกระตุกอะไรนั่นแหละแต่ว่าช่องเราจะไม่ได้ไปในแนวนั้นเนาะก็ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจกันแล้วกันนะครับแต่ว่าเรื่องของไฟฟ้านะครับมีคุณอนันต์แล้วก็เป็นโทษมหันต์นะเนี่ยในระหว่างที่ผมซ่อมเนี่ยในระหว่างที่ผมรีวิวเนี่ยผมใส่รองเท้านะจ๊ะนะครับใส่รองเท้านะถามว่าทำไมไม่ใส่ถุงมือล่ะครับถ้าป้องกันจริงๆถ้าเราใส่รองเท้าเราอาจจะไม่ต้องใส่ถุงมือนะครับเราไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้เพราะว่าเราก็อย่าไปจับในส่วนที่เป็นไฟบวกไฟลบนะครับแต่ถ้าไม่ใส่รองเท้าเนี่ยมันจะจี๊ดนะครับประมาณนั้นนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ